ครับวันนี้มาดูแมคโครเล็กครับวันนี้พันกระต่ายเป็นงานวางท่อประปาครับวันนี้
เพราะท่านครับเพราะกล่าวครับเรือดินแข็งครับทีนี้ขุดความคลองครับเจอของแข็งครับทีนี้อันนี้2 ฟันครับคันนี้มาดูต่ออีกมุมครับตัวเดินชิวมากลื่นมากรถท่อนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับรถท่อครับ